สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ หลังม่านสีเทา เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางครั้งโชคชะตาก็เหมือนจะเล่นตลกกับเรา ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ ที่มีเพียงแสงไฟสลัวจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เก่ง ชายหนุ่มวัย20 ปลายๆ กำลังจ้องมองวงล้อหลากสีที่หมุนวนอยู่ในจอสี่เหลี่ยมนั้น ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง เสียงดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ดังรัวถี่ขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของเขาเต้นโครมครามตามจังหวะการหมุน ทุกครั้งที่ภาพสัญญลักษณ์ประหลาดๆเรียงตัวกันไม่ครบแถว ความรู้สึกหวิวในช่องท้องก็จู่โจมเขาเหมือนคนตกเหว แต่พอมีแสงไฟวาบขึ้นมา บอกว่าเขาชนะเพียงเล็กน้อยอะดรีนาลีนก็พุ่งพล่านจนเขาลืมไปว่า เงินในบัญชีเหลือเพียงไม่กี่ร้อยบาท เก่งไม่ใช่คนโง่ครับ เขาจบวิศวะคอมพิวเตอร์ มีงานทำมั่นคง แต่หนี้สินจากธุรกิจครอบครัวที่ล้มละลายทำให้เขาต้องมองหาทางลัด และนั่นคือตอนที่เขาได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า สูตรเจาะระบบสล็อตจากโฆษณาในสื่อสังคมออนไลน์ที่เด้งขึ้นมาพร้อมคำโปรยที่ว่า แค่กดตามระบบบอก เงินล้านก็อยู่ในมือ ในตอนแรกเขาหัวเราะเยาะมันด้วยซ้ำแต่เมื่อความกดดันเรื่องเงินงวดรถและค่าเช่าห้องประดังเข้ามาเขาก็ลองทักแชทไปหาแอดมินคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟ้าเสียงข้อความตอบกลับจากแอปพลิเคชันสีเขียวดังสม่ำเสมอราวกับฟ้ากำลังนั่งรอเขาอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาเธอไม่ได้ชวนเขาเล่นพนันแบบตรงๆแต่เธอคุยกับเขาด้วยความเห็นอกเห็นใจเธอเล่าว่าตัวเองก็เคยถังแตกมาก่อนจนมาเจอช่องโหว่ของโปรแกรมตัวนี้คำพูดของเธอช่างนุ่มนวลและดูจริงใจจนเก่งเริ่มคล้อยตามเขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังหน้าจอโปรไฟล์รูปหญิงสาวหน้าตาน่ารักนั้นอาจจะเป็นชายชะกันในตึกแถวชายแดนที่กำลังยิ้มกริ่มเมื่อเห็นเหยื่อติดเบ็ดเก่งตัดสินใจเติมเงิน 5,000 บาทสุดท้ายลงไปในยูเซอร์ตามคำแนะนำของฟ้าวินาทีนั้นเขารู้สึกเหมือนกำลังวางเดิมพันด้วยชีวิตทั้งหมดฟ้าบอกให้เขาเล่นตามช่วงเวลาที่อัลกอริทึมกำลังรีเซ็ตค่าเธอส่งตารางสีเขียวแดงมาให้ดูเป็นวิทยาศาสตร์และน่าเชื่อถือมากสำหรับคนสายไอทีอย่างเขาเริ่มกดปุ่มสปินตามจังหวะที่เธอบอก1 ครั้ง2 ครั้งและในครั้งที่10หน้าจอก็ระเบิดเป็นสีทองอร่ามตัวเลขกำไรพุ่งขึ้นไปถึง 30,000 บาทในพริบตามือของเก่งสั่นเทาลมหายใจขาดช่วงนี่มันไม่ใช่แค่การพนันแล้วเขาสรุปในใจแต่มันคือการแฮ็กระบบเพื่อเอาคืนจากโชคชะตาความสำเร็จในคืนนั้นทำให้เก่งนอนไม่หลับเขานั่งจ้องตัวเลขในหน้าจอที่แสดงยอดเงินที่ถอนออกมาได้จริงๆความรู้สึกพองโตในอกมันบดบังความกลัวไปจนมิดเขาเริ่มคิดคำนวณในใจว่าถ้า 5,000 ยังได้ 30,000 แล้วถ้าเขาลงไปสัก 500,000 ล่ะนี่ทั้งหมดจะหายไปบ้านจะกลับมาเป็นของแม่และเขาจะกลายเป็นคนรวยที่ใครๆก็ต้องอิจฉาโดยที่เขาไม่เฉลียวใจเลยว่าแสงสว่างที่เห็นที่ปลายอุโมงค์นั้นแท้จริงแล้วคือแสงจากหัวรถจักรที่กำลังพุ่งเข้าชนเขาอย่างเต็มแรงจากความสำเร็จในคืนแรกที่เปลี่ยนเงิน 5,000 เป็น 30,000 บาทชีวิตของเก่งก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงกงล้อหมุนและเสียงเหรียญร่วงหล่นดังหลอกหลอนอยู่ในหูเขาแม้ในยามหลับภาพความฝันที่เขาสามารถปลดหนี้ให้แม่ได้ภายในวันเดียวกลายเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตเพียงอย่างเดียวที่เขาสนใจเขาไม่ได้ใส่ใจงานวิศวกรที่ทำอยู่สายตาของเขาคอยแต่จะชำเลืองมองกราฟสถิติที่แอดมินฟ้าส่งมาให้ในกลุ่มลับที่เธอดึงเขาเข้าไปในกลุ่มนั้นมีสมาชิกนับร้อยคนทุกคนต่างแชร์สลิปเงินโอนเข้าบัญชีหลักหมื่นหลักแสนกันทั้งวันทั้งคืนข้อความขอบคุณอาจารย์ฟ้าที่มอบชีวิตใหม่ให้พรั่งพรูออกมาไม่ขาดสายเก่งอ่านข้อความเหล่านั้นด้วยความอิจฉาและกระหายอยากจะเป็นหนึ่งในนั้นบ้างเขาไม่รู้เลยว่าบัญชีเหล่านั้นเกินครึ่งคือหน้าม้าที่ถูกจ้างมาสร้างภาพลวงตาเพื่อหลอกล่อให้ปลาใหญ่อย่างเขาลงไปกินเหยื่อที่อาบไปด้วยยาพิษเย็นวันศุกร์ที่ฝนตกหนักเก่งตัดสินใจครั้งใหญ่
เขาไปกู้เงินนอกระบบจากคนรู้จักที่ชื่อเฮียชัย โดยเอาโฉนดบ้านหลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ไปค้ำประกัน เฮียชัยมองหน้าเก่งด้วยแววตาเฉยเมย ก่อนจะวางเงินสด 500,000 บาทลงบนโต๊ะ เก่งรีบรับเงินนั้นมาด้วยใจระทึก เขาไม่รอช้าที่จะทักหาฟ้าเพื่อขอสูตรที่ชัวร์ที่สุดสำหรับคืนนี้ ฟ้าตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นผ่านข้อความเสียงว่า คืนนี้มีระบบเปิดช่องโหว่ใหญ่พอดี ถ้าลงลึกจะได้กำไรเป็น10 เท่า เก่งนั่งลงที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ตัวเดิม กลิ่นมาม่าครับที่ยังไม่ได้ล้างคลุ้งอยู่ในห้อง แต่เขาไม่สนใจ เขาเติมเงิน 500,000 บาทเข้าสู่ระบบ ปลายนิ้วที่แตะคีย์บอร์ดสั่นสะท้านไปหมด เขาเริ่มเล่นตามที่ฟ้ากำกับทีละขั้นตอน ในช่วงชั่วโมงแรกทุกอย่างเป็นไปตามแผน ยอดเงินพุ่งขึ้นไปถึง 800,000 บาท เก่งยิ้มกว้างออกมาจนเจ็บแก้ม เขาคิดว่าตัวเองคุมเกมได้ทั้งหมดแล้ว แต่ทันใดนั้นระบบก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เมื่อเขาลงเดิมพันหนักขึ้น หน้าจอกลับค้าง และสัญลักษณ์ที่ควรจะเรียงตัวกันกลับเคลื่อนผิดจังหวะไปเพียงมิลลิเมตรเดียว เขารีบทักแชทถามฟ้าด้วยความตื่นตระหนก ฟ้าตอบกลับมาอย่างใจเย็นว่า นั่นคือช่วงที่ระบบกำลังอัปเกรด อย่าเพิ่งหยุด ต้องทบเงินเข้าไปเพื่อดันให้ระบบกลับมาทำงานตามสูตร มิฉะนั้นเงินที่ลงไปจะสูญเปล่าทั้งหมด มันคือจิตวิทยาที่เรียกว่าการติดลม เก่งรู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่คอ ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจ แต่คำว่าถ้าหยุดตอนนี้จะเสียทั้งหมดมันน่ากลัวยิ่งกว่า เขาตัดสินใจกดทบเดิมพันไปอีกครั้งและอีกครั้ง จนกระทั่งยอดเงินคงเหลือกลายเป็นศูนย์ ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วห้อง มีเพียงเสียงฝนที่กระทบหน้าต่าง เก่งหน้าซีดเผือด มือเย็นเฉียบ เขาพยายามรีเฟรชหน้าเว็บซ้ำๆ หวังว่ามันจะเป็นเพียงความผิดพลาดของระบบอินเทอร์เน็ต แต่ในช่องแชทที่เคยคุยกับฟ้ากลับขึ้นข้อความว่า บัญชีนี้ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป เขาใจหายวูบ ราวกับโลกทั้งใบถล่มลงมาต่อหน้าต่อตา ในขณะที่เขากำลังสติหลุด เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นเบอร์แปลกที่เขาไม่รู้จัก เมื่อเขากดรับ เสียงปลายสายที่ดุดันและเยือกเย็นก็ทำให้เขาตัวแข็งทื่อ เก่ง เงินที่เอาไปน่ะ เมื่อไหร่จะคืน ถ้าอาทิตย์หน้าไม่มีให้ อย่าหาว่าเฮียไม่เตือนนะ เสียงลมหายใจหอบถี่ของเก่ง ดังสะท้อนอยู่ในห้องที่เงียบสงัด หลังจากสายของเฮียชัยตัดไป ความเย็นเยียบแล่นพล่านไปทั่วกระดูกสันหลัง เขาจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ที่ว่างเปล่า บัญชีของฟ้าหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ เงิน 500,000 บาทหายไปในอากาศ พร้อมกับความหวังสุดท้ายที่จะรักษาบ้านของแม่ไว้ เก่งซุดตัวลงกับพื้นเย็นๆ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวอย่างบ้าคลั่ง มันเป็นไปได้ยังไงที่สูตรที่เคยแม่นยำขนาดนั้น จะพังทลายลงในพริบตา เขานึกถึงแววตาของแม่ตอนที่เขาบอกว่าจะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจเล็กๆ แม่ยิ้มด้วยความภูมิใจโดยไม่รู้เลยว่า ลูกชายกำลังเอาโฉนดบ้านไปวางบนปากเหว ความรู้สึกผิดกัดกินใจเขาจนแทบจะอาเจียนออกมา แต่ในความมืดมิดนั้น สัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ผิดเพี้ยนกลับทำงาน เก่งเริ่มเปิดคอมพิวเตอร์อีกครั้ง เขาไม่ใช่แค่คนเล่นพนันทั่วไป แต่เขาเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ นิ้วที่สั่นทรอเริ่มรัวแป้นพิมพ์ เขาพยายามแกะรอยจากประวัติการเข้าชมเว็บ และรหัสการโอนเงินที่เขาเคยทำไว้ หลายชั่วโมงผ่านไปจนรุ่งสาง แสงสีส้มอ่อนๆลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา เก่งพบร่องรอยบางอย่าง มันคือเลขที่อยู่ IP ที่ไม่ได้ถูกปกปิดอย่างมิดชิดพอ เขาพบว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ตั้งอยู่ในต่างประเทศอย่างที่เว็บกล่าวอ้าง แต่มันวนเวียนอยู่ในกรุงเทพนี่เอง และที่น่าจกใจกว่านั้นคือ เขาพบกระทู้ในเว็บบอร์ดลึกลับที่พูดถึง วิธีการล่อเหยื่อของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า ตกปลาในบ่อดิน ในนั้นมีคนหนึ่งใช้ชื่อนามแฝงว่า ผู้รอดชีวิต เขียนเล่าเรื่องราวที่แทบจะพิมพ์เดียวกับที่เก่งเจอมาเป๊ะ เก่งรีบส่งข้อความหาผู้รอดชีวิตทันที ไม่นานนักเขาก็ได้รับการตอบกลับ พร้อมกับนัดหมายให้ไปเจอที่ร้านลาบเป็ดเก่าๆแถวชานเมือง เมื่อไปถึงเขาพบชายวัยกลางคนท่าทางซูบซีด ในตาแฝงไปด้วยความระแวง ชายคนนั้นแนะนำตัวว่าเอก อดีตโปรแกรมเมอร์ที่เคยทำงานให้เว็บพนันพวกนี้ เอกมองหน้าเก่งแล้วพ่นควันบุหรี่ออกมาอย่างช้าๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่า สิ่งที่เก่งเจอไม่ใช่โชคร้าย แต่มันคือการเขียนโปรแกรมไว้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขากดสมัครสมาชิก เอกอธิบายว่า ในระบบหลังบ้านจะมีแถบควบคุมที่ชื่อว่า
ค่าความน่าจะเป็นที่ปรับแต่งได้คนดูแลระบบสามารถมองเห็นยอดเงินในบัญชีของเก่งเห็นความถี่ในการกดและที่สำคัญที่สุดคือเห็นสภาพจิตใจของเก่งผ่านพฤติกรรมการเดิมพันเมื่อไหร่ที่เหยื่อเริ่มทบเงินหนักๆนั่นคือสัญญาณที่เหยื่อกำลังขาดสติและนั่นคือเวลาที่พวกเขาจะกดปุ่มปิดสวิตช์เพื่อดึงเงินทั้งหมดกลับคืนมาเก่งฟังด้วยความรู้สึกเหมือนถูกตบหน้ากลางสี่แยกทุกอย่างที่เขาคิดว่าเขาคุมได้แท้จริงแล้วเขาก็แค่หนูที่วิ่งอยู่ในกรงล้อที่แมวเป็นคนหมุนแต่ก่อนที่เก่งจะทันได้ถามอะไรต่อเอกก็โน้มตัวลงมาใกล้แล้วกระซิบด้วยเสียงที่สั่นเครือว่านายรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงยอมออกมาบอกเพราะฉันรู้ว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้เอาเงินเท่านั้นแต่มันมีวิธีการที่ลึกซึ้งกว่านั้นเพื่อทำให้คนอย่างพวกเรากลับไปหาพวกมันซ้ำๆเหมือนติดยาและตอนนี้นายก็กำลังโดนเบ็ดตัวที่2เกี่ยวคออยู่เก่งขมวดคิ้วด้วยความสงสัยเบ็ดตัวที่2คืออะไรทันใดนั้นโทรศัพท์ของเก่งก็สั่นแจ้งเตือนมีข้อความใหม่จากคนชื่อฟ้าที่ใช้บัญชีใหม่ทักมาว่าเก่งคะฟ้าขอโทษระบบมันรวนจริงๆแต่ตอนนี้ฟ้ากู้คืนข้อมูลได้ส่วนหนึ่งแล้วนะมีทางเดียวที่จะได้เงิน500,000คืนมาคือต้องสู้กับระบบด้วยรหัสลับตัวนี้คำพูดของเอกยังวนเวียนอยู่ในหัวแต่หน้าจอโทรศัพท์ที่โชว์ข้อความจากฟ้ากลับดึงดูดสายตาเก่งอย่างมีพลังมหาศาลมันคือกลไกทางจิตวิทยาที่เรียกว่าการมีความหวังบนความสิ้นหวังเอกแค่นยิ้มเมื่อเห็นเก่งจ้องโทรศัพท์ไม่วางตานั่นไงล่ะเบ็ดตัวที่2ที่ฉันบอกเอกพูดพลางดับบุหรี่กับจานรองมันเรียกว่าการเยียวยาปลอมๆเพื่อรีดเลือดจากปูที่ขากำลังจะขาดเก่งพยายามตั้งสติหมายความว่ายังไงพี่เขาบอกจะช่วยผมกู้เงินคืนนะเอกหัวเราะในลำคอเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูเศร้าส้อยพวกมันรู้ว่านายกำลังหลังชนฝานายจะยอมทำทุกอย่างแม้แต่เรื่องที่โง่ที่สุดเพื่อให้ได้เงินนั้นคืนมาไอรหัสลับที่มันส่งมาน่ะมันคือโปรแกรมฝังตัวที่จะเข้าถึงข้อมูลธนาคารในมือถือนายโดยตรงคราวนี้มันไม่ได้จะเอาแค่เงินพนันแต่มันจะเอาเงินทุกบาทที่นายอาจจะไปหยิบยืมใครมาเพิ่มหรือแม้แต่ยอดเงินกู้ที่นายเพิ่งได้รับอนุมัติความจริงที่เอกแฉออกมาทำให้เก่งรู้สึกคลื่นไส้เขาไม่เคยคิดว่าความโลภของมนุษย์จะซับซ้อนและอำมหิตได้ขนาดนี้เอกเล่าต่อว่าเบื้องหลังหน้าจอที่สวยงามมีทีมงานที่แบ่งหน้าที่กันชัดเจนมีฝ่ายอ่อยเหยื่ออย่างฟ้าที่ต้องเรียนรู้วิธีการพูดคุยเพื่อสร้างความผูกพันทางอารมณ์มีฝ่ายปั่นกระแสในกลุ่มแชทที่คอยส่งสลิปปลอมและมีฝ่ายระบบที่คอยปรับค่าให้เหยื่อชนะเกือบได้เพื่อกระตุ้นสารเคมีในสมองที่ชื่อว่าโดพามีนให้เหยื่อรู้สึกเสพติดความตื่นเต้นนั้นพวกมันไม่ได้เล่นกับการพนันเก่งแต่มันเล่นกับระบบประสาทของนายเอกเน้นย้ำคำพูดทุกครั้งที่นายเกือบชนะสมองนายจะจดจำว่าความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมและนายจะยอมจ่ายแพงขึ้นเรื่อยๆเพื่อซื้อโอกาสที่ไม่มีจริงนั้นเก่งเริ่มมองเห็นภาพรวมที่น่ากลัวเขาถามเอกว่ามีทางไหนที่จะเอาคืนพวกมันได้บ้างไหมเอกเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนจะหยิบแท็บเล็ตเครื่องเก่าออกมาเปิดแผนที่บางอย่างมันคือพิกัดของตึกแถวสภาพซอมเซาในย่านที่ผู้คนพลุกพล่านใจกลางเมืองที่นี่คือหนึ่งในรังของพวกมันเอกชี้ไปที่จุดสีแดงพวกมันไม่ได้อยู่ชายแดนเสมอไปหรอกบางทีก็อยู่ข้างๆบ้านเรานี่แหละฉันมีแผนจะเข้าไปเจาะเอาข้อมูลรายชื่อผู้เสียหายทั้งหมดเพื่อส่งให้ตำรวจแต่นำหน้าคนเดียวมันเสี่ยงเกินไปนายอยากจะล้างแค้นและเอาโฉนดบ้านคืนจริงๆไหมเก่งมองพิกัดนั้นด้วยหัวใจที่เต้นรัวความโกรธแค้นเริ่มเข้ามาแทนที่ความกลัวเขารู้ดีว่าการก้าวเท้าเข้าไปยุ่งกับคนพวกนี้อาจหมายถึงชีวิตแต่ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยบ้านของแม่จะถูกยึดและเขาจะต้องตกเป็นทาสของเฮียชัยไปตลอดชีวิตเขาพยักหน้าตกลงโดยไม่รู้เลยว่าแผนการของเอกนั้นมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนไม่แพ้กลโกงสล็อตและในขณะที่พวกเขากำลังปรึกษากันอยู่นั้นที่มุมมืดของร้านลาบเป็ดมีชายคนหนึ่งสวมหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้ากำลังกดส่งข้อความเสียงหาใครบางคนเป้าหมายหลงกลแล้วครับเฮียมันกำลังมาที่รังเราเองเลยจากคำชวนของพี่เอกที่เหมือนจะเป็นแสงสว่างสุดท้ายในอุโมงค์ที่มืดมิดเก่งเดินตามชายรุ่นขี้ออกจากร้านลาบเป็ดท่ามกลางสายฝนที่ยังคงโปรยปรายความคิดในหัวของเขาตีกันยุ่งเหยิงใจหนึ่งก็กลัวแต่อีกใจหนึ่งก็แค้นจนลืมตาย
แสงไฟจากป้ายนีออนริมถนนสะท้อนลงบนพื้นถนนที่เจิ่งนองด้วยน้ำดูบิดเบี้ยวเหมือนจิตใจของเขาในตอนนี้พี่เอกพาเขาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซคันเก่าลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยที่ครุขระจนมาหยุดอยู่ที่หน้าตึกแถว3 ชั้นสภาพทรุดโทรมที่ดูภายนอกเหมือนโกดังเก็บของเก่าทั่วไปแต่ลึกลงไปในนั้นกลับมีสัญญาณ Wi-Fi ความเร็วสูงและระบบระบายความร้อนที่ทำงานอย่างหนักตลอด 24 ชั่วโมงพี่เอกหันมามองเก่งด้วยแววตาจริงจังเขาบอกว่าข้างในนี้คือหัวใจของระบบที่เรียกว่าหลังบ้านที่นี่ไม่ใช่ที่เล่นพนันแต่มันคือโรงงานผลิตความสลายเก่งรู้สึกได้ถึงก้อนเนื้อในอกที่เต้นรัวจนเจ็บปวดเมื่อพี่เอกหยิบคีย์การ์ดใบหนึ่งออกมาแตะที่ประตูเหล็กเสียงกลไกปลดล็อกดังแกรกเบาๆแต่มันกลับดังก้องในหูของเก่งเหมือนเสียงเปิดประตูนรกภายในนั้นอากาศเย็นจัดจากเครื่องปรับอากาศหลายตัวกลิ่นอับของพรมและกลิ่นบุหรี่ไฟฟ้าลอยมาปะทะจมูกแสงไฟสีขาวนวลจากหลอดนีออนสว่างจ้าจนทำให้เก่งต้องหยีตาเขามองเห็นโต๊ะยาวเรียงรายมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนับ10 เครื่องแต่ละหน้าจอเต็มไปด้วยกราฟสถิติตัวเลขสีเขียวแดงที่วิ่งขึ้นลงอย่างรวดเร็วและที่น่าสลดใจที่สุดคือหน้าต่างแชทนับร้อยที่เปิดค้างไว้เก่งเดินผ่านโต๊ะตัวหนึ่งและต้องชะงักเมื่อเห็นรูปโปรไฟล์ของแอดมินที่กำลังคุยกับลูกค้ารูปหญิงสาวหน้าตาน่ารักยิ้มหวานพิมพ์ข้อความให้กำลังใจเหยื่อที่เพิ่งเสียเงินไป 50,000 บาทว่าไม่เป็นไรนะคะสู้ใหม่ระบบกำลังจะแจกรางวัลใหญ่แล้วแต่ตัวจริงที่นั่งพิมพ์อยู่หลังหน้าจอนั้นกลับเป็นชายวัยรุ่นที่ไว้ผมเผายาวรุงรังกำลังนั่งแคะเล็บและหัวเราะคิกคักกับเพื่อนข้างๆเรื่องที่หลอกให้คนโง่โอนเงินมาเพิ่มได้เก่งรู้สึกเหมือนเลือดในกายมันเดือดพล่านนี่คือความหวังหรือนี่คือฟ้าที่เขาหลงเชื่อใจจนยอมเอาบ้านไปแลกหรือความจริงที่ปรากฏต่อหน้ามันตบหน้าเขาอย่างแรงจนหน้าชาความเจ็บปวดจากการถูกหลอกมันลึกซึ้งยิ่งกว่าการเสียเงินเสียทองเพราะมันคือการเหยียบย่ำความเป็นมนุษย์อย่างเลือดเย็นพี่เอกสะกิดไหล่เขาแล้วชี้ไปที่คอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ที่สุดที่ตั้งอยู่มุมห้องซึ่งมีป้ายเขียนว่าผู้ควบคุมระบบพี่เอกกระซิบว่านั่นคือที่เก็บฐานข้อมูลทั้งหมดรวมถึงสัญญาเงินกู้ดิจิทัลและรายการบัญชีม้าในขณะที่พี่เอกกำลังพยายามใช้ความรู้โปรแกรมเมอร์เจาะเข้าสู่ระบบส่วนกลางเก่งกลับเดินเข้าไปใกล้โซนที่นั่งของเหล่าแอดมินสายหวานเหล่านั้นเขามองไปที่หน้าจอหนึ่งที่คุ้นตาเป็นพิเศษมันคือหน้าต่างแชทของเขาเองเก่งตัวสั่นด้วยความโกรธเขาอยากจะตะโกนด่าอยากจะพังทุกอย่างทิ้งแต่ทว่าสายตาเขากลับไปสะดุดเข้ากับเงาของใครบางคนในกระจกสะท้อนของหน้าจอคอมพิวเตอร์ชายร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีเทาเดินออกมาจากห้องกระจกด้านหลังแววตาของชายคนนั้นเย็นชาและทรงอำนาจและทันทีที่สายตาของทั้งสองประสานกันเก่งก็รู้ทันทีว่าเขาไม่ได้แอบเข้ามาที่นี่ได้เพราะโชคช่วยแต่มันคือการเปิดประตูรอเขาอยู่แล้วต่างหากความเงียบที่น่าอึดอัดปกคลุมห้องทำงานที่เคยมีเสียงรัวคีย์บอร์ดเพียงชั่วครู่เสียงฝีเท้าของชายในชุดสูทสีเทาดังกระทบพื้นกระเบื้องยางเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอจนหน้าขนลุกพี่เอกที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เครื่องหลักถึงกับมือค้างแผ่นหลังของเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อแม้แอร์จะเย็นฉ่ำชายคนนั้นเดินมาหยุดอยู่ข้างๆเก่งแล้วยิ้มออกมาเป็นยิ้มที่ไม่ได้ไปถึงดวงตายินดีต้อนรับกลับบ้านนะเก่งหรือฉันควรจะเรียกนายว่ายูเซอร์หมายเลข709ดีล่ะเก่งพยายามจะขยับปากพูดแต่ความกลัวมันจุกอยู่ที่คอชายคนนั้นคือเฮียวิทย์เจ้าของเครือข่ายเว็บพนันที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้และที่สำคัญกว่านั้นเขาคือพี่ชายแท้ๆของเฮียชัยที่เก่งไปกู้เงินมาเฮียวิทย์หัวเราะเบาๆก่อนจะพยักหน้าให้ลูกน้อง2 คนที่เดินเข้ามาคุมเชิงนายคิดจริงๆเหรอว่าโปรแกรมเมอร์ที่ติดหนี้พนันจนหัวโตอย่างไอเอกจะกล้าทรยศฉันเพื่อมาช่วยนายคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจเก่งเขาหันไปมองพี่เอกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามพี่เอกหลบตาและก้มหน้าต่ำลงด้วยความละอายใจนี่คือเกมซ้อนเกมที่แยบยลที่สุดเฮียวิทย์อธิบายอย่างใจเย็นว่าในโลกของสล็อตสิ่งที่พวกเขาล่าไม่ใช่แค่เงิน
แต่คือการเบ็ดเสร็จในชีวิตของคนคนหนึ่ง เมื่อเก่งเสียเงิน500,000จนหมดตัว ความโกรธแค้นจะทำให้เก่งหาทางสู้กลับ และการส่งเอกไปทำทีเป็นผู้ช่วย คือการจูงมือเก่งให้เดินเข้ามาหาพวกเขาเอง เพื่อให้เก่งเซ็นเอกสารโอนบ้าน และทรัพย์สินทุกอย่างอย่างถูกกฎหมาย ภายใต้แรงกดดัน เราไม่ได้โกงนายนะเก่ง เราแค่ให้โอกาสนายเลือกทางเดินที่ยากที่สุดเองต่างหาก เฮียวิทย์หยิบแท็บเล็ตขึ้นมาโชว์ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของเก่ง ในภาพนั้นแม่ของเก่งกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้ถุนบ้านอย่างไม่รู้อีโหนอีเหน่ หัวใจของเก่งร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่ม แกจะทำอะไรแม่ฉัน เก่งตะคอกออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ เฮียวิทย์ไม่ตอบ แต่กลับยื่นสัญญากระดาษแผ่นหนึ่งมาที่ตรงหน้า เซ็นชื่อซะ แล้วหนี้ของนายจะจบลง บ้านจะยังเป็นของแม่นาย แต่ตัวนายต้องมาอยู่ที่นี่ทำงานให้ฉันในฐานะแอดมินคนใหม่ ทดแทนเงินที่นายทำเสียไป นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทาที่โหดร้ายที่สุด การพนันไม่ได้แค่ทำให้เราหมดตัว แต่มันกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อให้กลายเป็นนักล่าคนใหม่ เพื่อไปล่อหลอกคนอื่นต่อไปเป็นทอดๆ เหมือนไวรัสที่ไม่มีวันตาย เก่งมองดูสัญญานั้นด้วยความรู้สึกที่เหมือนตายทั้งเป็น ถ้าเขาเซ็น เขาต้องกลายเป็นคนที่เขาเกลียดที่สุด ต้องไปหลอกลวงคนอื่นให้พังพินาศเหมือนที่เขาเจอ แต่ถ้าเขาไม่เซ็น ชีวิตของแม่และความปลอดภัยของบ้านก็แขวนอยู่บนเส้นได้ วินาทีนั้นเองที่เก่งเริ่มวิเคราะห์ด้วยจิตวิทยาของคนที่ไม่มีอะไรจะเสีย เขาแสงทำเป็นหยิบปากกาขึ้นมา มือที่สั่นเทาทำให้เฮียวิทย่ามใจและขยับเข้ามาใกล้เพื่อดูความเรียบร้อย แต่ในใจของวิศวกรคอมพิวเตอร์อย่างเขากำลังคำนวณสิ่งที่เหนือกว่านั้น เขาจำได้ว่าพี่เอกเคยบอกเรื่องระบบไฟสำรองและเซิร์ฟเวอร์หลักที่ไวต่อความร้อน เก่งเหลือบมองถังดับเพลิงที่ตั้งอยู่ไม่ไกล และมองไปยังปลั๊กไฟพ่วงที่ต่อระโยงระยางอยู่ได้โต๊ะ ผมเซ็นก็ได้ แต่เฮียต้องสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับแม่ผม เก่งพูดเสียงแผ่วเบา ขณะที่ปลายนิ้วของเขาแอบแตะเข้ากับไดรฟ์เก็บข้อมูลที่พี่เอกเสียบค้างไว้ก่อนหน้านี้ ความหวังสุดท้ายไม่ใช่การหนีออกไปเฉยๆ แต่คือการระเบิดความลับของนรกแห่งนี้ให้พังไปพร้อมกับเขา ปากกาในมือนั้นหนักอึ้งเหมือนแท่งตะกั่ว เก่งก้มมองกระดาษสัญญาโอนกรรมสิทธิ์บ้านที่วางตระหง่านอยู่ตรงหน้า แสงจากโคมไฟบนโต๊ะทำงานของเฮียวิทย์สะท้อนเข้าตาจนเขารู้สึกพร่ามัว เสียงฝนข้างนอกยังคงตกหนัก แต่ในห้องนี้กลับเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจที่สั่นเครือของพี่เอกที่ยืนคอตกอยู่มุมห้อง เก่งรู้ดีว่าวินาทีนี้เขาไม่มีทางเลือกมากนัก แต่ในความสิ้นหวังนั้นสัญชาตญาณของนักแก้ระบบในตัวเขากลับตื่นตัวขึ้นอย่างประหลาด เขาแซงทำเป็นไออย่างรุนแรงจนตัวโยนเพื่อหาจังหวะขยับมือซ้ายไปแตะที่แฟลชไดรฟ์ที่เสียบคาไว้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์หลัก เฮียวิทย์จ้องมองเขาทุกฝีก้าวแววตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความสะใจของคนที่คิดว่าตนเองเป็นผู้ควบคุมกระดานหมากทั้งหมดเซ็นเธอเก่งแล้วเรื่องทุกอย่างจะจบลงด้วยดีแม่นายจะได้นอนหลับสบายในบ้านหลังเดิมส่วนนายมีฝีมือฉันจะปั้นให้นายกลายเป็นมือหนึ่งในการคุมระบบหลังบ้านของเครือข่ายเราคำพูดนั้นฟังดูเหมือนความเมตตาแต่มันคือการหยิบยื่นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นให้เก่งคล้องคอตัวเองเก่งขยับปากกาช้าๆปลายนิ้วแตะลงบนกระดาษแต่ในใจเขากำลังนับถอยหลังจังหวะการอัปโหลดข้อมูลที่เขาลอบเขียนคำสั่งทิ้งไว้เขารู้ว่าระบบสล็อตพวกนี้มีจุดอ่อนสำคัญอย่างหนึ่งคือมันถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของความโลภที่ต้องการประมวลผลให้เร็วที่สุดเพื่อให้เหยื่อลงเงินได้ต่อเนื่องซึ่งนั่นทำให้ความปลอดภัยทางไซเบอร์บางจุดถูกละเลยเก่งส่งรหัสสั่งการผ่านไดรฟ์ตัวนั้นให้ไปปลุกไวรัสที่เขาเคยเขียนไว้สมัยเรียนไวรัสตัวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ทำลายข้อมูลแต่มันจะทำหน้าที่เป็นกระจกเงามันจะส่งรายการบัญชีม้าและเส้นทางการเงินทั้งหมดของเฮียวิทย์ออกไปยังเซิร์ฟเวอร์สาธารณะและส่งตรงเข้าอีเมลของกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทันใดนั้นหน้าจอคอมพิวเตอร์รอบๆห้องก็เริ่มกระพริบเป็นสีแดงสลับดำแอดมินวัยรุ่นที่นั่งอยู่ข้างนอกเริ่มโวยวายด้วยความตกใจเฮียวิทย์ขมวดคิ้วแล้วรีบหันไปมองจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่เกิดอะไรขึ้นเขาตะคอกใส่ลูกน้องเก่งอาศัยจังหวะนั้นรวบรวมพละกำลังทั้งหมดกระชากสายเคเบิลใต้โต๊ะออกจนเกิดประกายไฟแลบออกมาพี่เอกที่เห็นเหตุการณ์เริ่มขยับตัวเหมือนจะเข้ามาช่วยหรืออาจจะเข้ามาห้ามแต่ในแววตาของพี่ชายรุ่นพี่คนนั้นกลับมีความลังเลบางอย่างที่เก่งอ่านไม่ออกเฮียวิทย์หันกลับมามองเก่งด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธแกทำอะไรลงไป
เขาพุ่งเข้ามาคว้าคอเสื้อเก่งแล้วเหวี่ยงเขาไปกระแทกกับชั้นวางเอกสารจนเสียงดังโครมเก่งรู้สึกเจ็บแปลบที่แผ่นหลังแต่เขากลับยิ้มออกมาเลือดสีแดงสดไหลซึมจากมุมปากผมไม่ได้แค่เซ็นสัญญาโอนบ้านให้เฮียวิทย์หรอกแต่ผมเพิ่งส่งใบสั่งประหารธุรกิจของเฮียวิทย์ไปให้ตำรวจด้วยทันใดนั้นเสียงไซเรนรถตำรวจที่ดังแว่วมาจากที่ไกลๆก็เริ่มดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆท่ามกลางเสียงฝนที่โหมกระหน่ำแต่สิ่งที่เก่งไม่คาดคิดคือเฮียวิทย์ไม่ได้ดูหวาดกลัวเลยสักนิดเขากลับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดปุ่มบางอย่างพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าแกคิดว่าตำรวจพวกนั้นจะช่วยแกได้จริงๆเหรอนายรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของรถพวกนั้นเสียงไซเรนที่ดังกระชั้นชิดเข้ามาไม่ได้สร้างความหวาดกลัวให้เฮียวิทย์แม้แต่น้อยเขากลับรถโทรศัพท์ลงแล้วแค่นยิ้มที่ทำให้เก่งรู้สึกเย็นไปถึงขั้วหัวใจความมั่นใจของคนตรงหน้ามันไม่ใช่แค่ความถือดีแต่มันคือความมั่นใจของคนที่กุมอำนาจเหนือระบบยุติธรรมเก่งพยายามยันตัวขึ้นจากพื้นมองไปที่พี่เอกที่ตอนนี้ยืนตัวสั่นอยู่ข้างๆเฮียวิทย์ความจริงเริ่มปรากฏชัดขึ้นในหัวของเก่งเหมือนรหัสคอมพิวเตอร์ที่ถูกถอดรหัสออกทีละบรรทัดในโลกสีเทานี้เก่งความจริงมันไม่มีอยู่จริงหรอกเฮียวิทย์พูดพลางจัดปกเสื้อสูทให้เข้าที่นายคิดว่านายฉลาดที่ส่งข้อมูลออกไปงั้นเหรอข้อมูลพวกนั้นมันจะเดินทางไปถึงมือคนที่ฉันต้องการให้เห็นเท่านั้นและคนคนนั้นก็คือคนเดียวกับที่นั่งอยู่ในรถไซเรนพวกนั้นแหละเก่งรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหายไปทันทีแผนการที่เขาคิดว่าสมบูรณ์แบบกลับกลายเป็นเพียงการกระโดดจากกองไฟกองหนึ่งไปสู่อีกกองหนึ่งที่ใหญ่กว่าความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวปกคลุมห้องอีกครั้งเมื่อชายในชุดเครื่องแบบ2-3 คนเดินเข้ามาในห้องทำงานแทนที่จะรวบตัวเฮียวิทย์พวกเขากลับเดินไปหยิบแฟลชไดรฟ์ของเก่งออกมาแล้วส่งให้เฮียวิทย์อย่างนอบน้อมเก่งใจสลายเขาตระหนักได้ว่ากลโกงสลัดที่เขาเจอมาตลอดมันเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเล็กๆของวงจรอาชญากรรมที่ยังรากลึกเข้าไปในทุกอนูของสังคมการพนันออนไลน์เป็นแค่เครื่องมือซักเงินและดูดเงินจากคนจนส่งต่อไปยังผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลังที่หนากว่าเดิมเฮียวิทย์เดินเข้ามาใกล้เก่งแล้วกระซิบข้างหูขอบใจมากนะที่รวบรวมหลักฐานบัญชีม้าของพวกคู่แข่งฉันให้ตอนนี้ข้อมูลที่นายส่งออกไปมันกลายเป็นการแจ้งเบาะแสเพื่อทำลายเจ้าอื่นที่ขวางทางฉันอยู่นายช่วยฉันประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยล่ะเก่งน้ำตาคลอด้วยความแค้นใจและสมเพชตัวเองเขาพยายามจะสู้เพื่อความถูกต้องแต่ความถูกต้องของเขากลับกลายเป็นอาวุธให้คนชั่วใช้ห้ำหั่นกันเองในขณะที่เก่งกำลังถูกควบคุมตัวออกไปทางประตูหลังพี่เอกเดินเข้ามาหาเขาเป็นครั้งสุดท้ายแววตาของพี่เอกเปลี่ยนไปมันไม่ได้ดูขี้ขลาดเหมือนก่อนหน้านี้เขาแอบยัดกระดาษแผ่นเล็กๆใส่ในมือเก่งอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นมีแต่ความบ้าเท่านั้นที่จะชนะความเลวได้พี่เอกกระซิบเบาๆก่อนจะเดินแยกออกไปเก่งถูกพาตัวขึ้นรถตู้สีดำที่ไม่ติดป้ายทะเบียนในรถที่มืดมิดเก่งคลี่กระดาษแผ่นนั้นออกดูภายใต้แสงสว่างอันน้อยนิดมันไม่ใช่ข้อความปลอบใจแต่มันคือรหัสลับสำรองของระบบจ่ายเงินดิจิตอลที่เข้าถึงกระเป๋าเงินส่วนตัวของเฮียวิทย์โดยตรงซึ่งมีแต่โปรแกรมเมอร์ที่สร้างระบบมาตั้งแต่ต้นอย่างพี่เอกเท่านั้นที่รู้พี่เอกไม่ได้ทรยศเก่งทั้งหมดแต่เขากำลังเล่นเกมที่ยาวกว่านั้นเก่งกำกระดาษแผ่นนั้นไว้แน่นความหงลักลิกเริ่มจุดประกายขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เขาจะไม่สู้เพื่อความถูกต้องที่จับต้องไม่ได้อีกต่อไปเขาจะสู้เพื่อความอยู่รอดและดึงพวกมันทุกคนลงนรกไปพร้อมกับเขาแม้ว่าทางรอดนั้นอาจจะต้องแลกด้วยการสูญเสียตัวตนที่เคยดีงามไปตลอดกาลก็ตามความเย็นจากเครื่องปรับอากาศในรถตู้สีดำที่ปิดทึบไม่ได้ช่วยให้ใจที่รุ่มร้อนของเก่งสงบลงเลยเขานั่งขดตัวอยู่บนเบาะหนังที่ส่งกลิ่นอับจางๆท่ามกลางความมืดที่มีเพียงแสงไฟสลัวจากหน้าปัดรถมือของเขายังคงกำกระดาษแผ่นเล็กที่พี่เอกยัดใส่มือไว้จนยับย่นในหัวของวิศวกรคอมพิวเตอร์อย่างเขากำลังประมวลผลอย่างหนักรหัสลับสำรองที่พี่เอกให้มานั้นไม่ใช่แค่ทางรอดแต่มันคือระเบิดเวลาที่จะย้อนกลับไปทำลายระบบจ่ายเงินทั้งหมดของเฮียวิทย์เก่งรู้ดีว่าในโลกของการพนันออนไลน์สิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวความเชื่อมั่นของลูกค้าและเครือข่ายบัญชีม้าไว้ได้ก็คือสภาพคล่องของเงินถ้าเงินในระบบหายไปเพียงวินาทีเดียวความระแวงจะลุกลามเหมือนไฟลามทุ่งเขามองดูชายชะกัน2 คนที่นั่งประกบเขาอยู่พวกนั้นดูย่ามใจและคิดว่าเก่งเป็นเพียงเหยื่อที่หมดทางสู้
แต่พวกเขาลืมไปว่าอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของเก่งไม่ใช่กำลังกาย แต่คือความรู้ที่เขามี เก่งแซงทำเป็นตัวสั่นและขออนุญาตหยิบโทรศัพท์มือถือที่ถูกยึดไว้คืนมา โดยอ้างว่าจะโทรไปสั่งเสียแม่เป็นครั้งสุดท้าย ลูกน้องของเฮียวิทย์หัวเราะเยาะแต่ก็ยอมคืนเครื่องให้ เพราะคิดว่าโทรศัพท์ถูกตัดสัญญาณไปแล้ว เก่งอาศัยจังหวะที่รถขับผ่านอุโมงค์ที่สัญญาณรบกวนสูง แอบเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับช่องเสียบใต้เบาะที่เขาแอบดัดแปลงไว้ก่อนถูกจับ นิ้วของเขาพลิ้วไหวบนจอที่หรี่แสงจนมืดสนิท เขาไม่ได้โทรหาแม่ แต่เขากำลังส่งชุดคำสั่งผ่านโปรโตคอลลับที่พี่แอกเตรียมไว้ให้ รหัสลับตัวนี้เปรียบเสมือนกุญแจผีที่ข้ามผ่านกำแพงป้องกันทุกชั้นของเฮียวิทย์เข้าไปยังกระเป๋าเงินดิจิตอลส่วนตัว เก่งรู้สึกได้ถึงอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่านในทุกครั้งที่เขาเห็นบรรทัดคำสั่งแจ้งเตือนว่า เข้าถึงสำเร็จ เขากำลังมองเห็นตัวเลขเงินหมุนเวียนนับร้อยล้านบาทที่ถูกดูดมาจากน้ำพักน้ำแรงของเหยื่อนับพันคน เงินเหล่านั้นกำลังรอให้เขากดปุ่มทำลายเพียงปุ่มเดียว แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น จิตวิทยาของคนตกหลุมพรางก็หวนกลับมาเล่นงานเก่งอีกครั้ง เขามองเห็นตัวเลขมหาศาลที่ถ้าเขาเพียงแค่เปลี่ยนเลขบัญชีปลายทางให้เป็นของตัวเอง เขาก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตา เขาสามารถพาแม่หนีไปต่างประเทศ ทิ้งความพังพินาศไว้เบื้องหลัง และไม่ต้องกลับมาเป็นวิศวกรจนๆอีกต่อไป ความโลภที่เขาเคยเกลียดชัง บัดนี้มันกลับกระซิบอยู่ข้างหูเขาอย่างเย้ายวน แกเสียมาเยอะแล้วเก่ง นี่คือค่าตอบแทนที่แกควรได้ไม่ใช่เหรอ เสียงนั้นวนเวียนอยู่ในขณะที่รถตู้เริ่มชะลอตัวลงที่หน้าโกดังร้างริมแม่น้ำ เก่งจ้องมองปุ่มยืนยันการโอนเงินบนหน้าจอด้วยมือที่สั่นเทา เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเฮียวิทย์ถึงเป็นคนแบบนั้น เพราะเมื่อมีอำนาจล้นฟ้าอยู่ในมือ มนุษย์เราก็มักจะหลงลืมความเป็นคนไปจนสิ้น แต่แล้วภาพของพี่เอกที่ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยเขา และภาพของเหยื่อในกลุ่มแชทที่แทบจะฆ่าตัวตายเพราะเสียเงิน ก็ผุดขึ้นมาเตือนสติ เก่งตัดสินใจเปลี่ยนคำสั่งจากการโอนเงินเข้าตัวเอง เป็นการกระจายเงินคืนเข้าสู่ยูเซอร์ของผู้เล่นในระบบแบบสุ่ม และปิดกั้นบัญชีของเฮียวิทย์ถาวร ทันทีที่เขาเลื่อนนิ้วยืนยัน หน้าจอโทรศัพท์ก็ดับวูบลง พร้อมกับเสียงเบรกของรถตู้ที่จอดสนิท ประตูเลื่อนถูกเปิดออกพร้อมกับแสงสว่างที่สาดเข้ามา แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ข้างนอกนั้น ไม่ใช่ลูกน้องของเฮียวิทย์ที่มารับตัว แต่เป็นความโกลาหลที่เขากำลังจะเริ่มต้นขึ้น แสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดส่องลงบนผิวน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ดูสวยงามอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่มันช่างต่างจากบรรยากาศในโกดังร้างที่กำลังคุกรุ่นไปด้วยโทสะ เสียงตะโกนด่าทอและเสียงทำลายข้าวของดังระงมมาจากข้างใน เมื่อระบบหลังบ้านของเฮียวิทย์พังทลายลงในชั่วข้ามคืน เงินนับร้อยล้านถูกกระจายคืนสู่ผู้เล่น และหายไปในระบบบัญชีม้าที่ถูกล็อก เฮียวิทย์ที่เคยดูสง่างามในชุดสูทบัดนี้ใบหน้าซีดเผือดและกำลังถูกลูกน้องของตัวเอง รุมล้อมถามหาเงินส่วนแบ่งที่หายไป เก่งเดินออกมาจากเงามืดของโกดังอย่างเงียบเชียบ โดยมีพี่เอกที่ตามมาสมทบด้วยท่าทางที่ดูโล่งใจ ทั้งคู่จ้องมองภาพความพินาศของอาณาจักรสีเทาจากที่ไกลๆ นี่คือกระจกสะท้อนกรรมที่ชัดเจนที่สุด เมื่อความโลภที่เป็นฐานรากของธุรกิจนี้พังลง สิ่งที่เหลืออยู่ก็เพียงความเห็นแก่ตัวที่จะย้อนกลับมาทำลายเจ้าของมันเอง เฮียวิทย์และเฮียชัยถูกจับกุมในเวลาต่อมา ไม่ใช่เพราะหลักฐานที่เก่งส่งให้ตำรวจในตอนแรก แต่เป็นเพราะความขัดแย้งภายในเครือข่ายที่ฆ่าฟันกันเองเพื่อแย่งชิงเงินส่วนที่เหลือสำหรับทางรอดของเก่ง เขาไม่ได้กลายเป็นคนรวยจากการแฮ็กระบบครั้งนี้ แต่เขาได้สิ่งที่สำคัญกว่าคืนมา นั่นคือโฉนดบ้านของแม่ที่พี่เอกแอบขโมยออกมาให้ในช่วงความวุ่นวายเก่งกลับไปหาแม่พร้อมกับน้ำตาที่นองหน้า เขาบอกความจริงทั้งหมดและยอมรับผิดในสิ่งที่ทำลงไป แม้เขาจะสูญเสียเงินเก็บทั้งหมดและต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์แต่เขากลับรู้สึกเบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จิตวิทยาของคนเราบางครั้งก็ประหลาด เรามักจะไขว่คว้าหาความรวยทางลัดจนลืมไปว่าความสงบสุขในใจคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด อย่างไรก็ตาม บาดแผลจากเหตุการณ์นี้จะยังคงอยู่กับเก่งไปตลอดชีวิต
ทุกครั้งที่เขาเห็นโฆษณาเว็บพนันออนไลน์ หรือได้ยินเสียงเพลงประกอบเกมสล็อตใจของเขาจะยังคงสั่นสะท้าน เขาตระหนักได้ว่าหลังม่านสีเทานี้ไม่มีใครที่เป็นผู้ชนะที่แท้จริง เจ้าของเว็บอาจจะรวยบนคราบน้ำตาคนอื่น แต่พวกเขาก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงไปชั่วชีวิต ส่วนคนเล่นที่คิดว่าจะรวยทางลัดก็มักจะจบลงด้วยการเป็นทาสของอัลกอริทึมที่ถูกออกแบบมาเพื่อโกงตั้งแต่ต้น ความจริงที่น่าเศร้าคือ แม้อาณาจักรของเฮียวิทจะล่มสลายไป แต่ม่านสีเทาผืนใหม่ก็กำลังถูกถักทอขึ้นในมุมอื่นของโลกดิจิทัล ตราบใดที่มนุษย์ยังคงมีความหวังที่ฉาบด้วยความโลภ วงจรนี้ก็จะยังคงหมุนวนไปไม่จบสิ้น เก่งเลือกที่จะใช้ความรู้ของเขาไปในทางที่ถูก ด้วยการเป็นอาสาสมัครให้คำปรึกษา และวางระบบป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์ เพื่อไม่ให้ใครต้องตกเป็นเหยื่อเหมือนที่เขาเคยเป็นมา เรื่องราวของเก่งคือบทเรียนราคาแพงที่เตือนให้เราเห็นว่า อะไรก็ตามที่ได้มาง่ายเกินไป มักจะมีราคาที่ต้องจ่ายคืนอย่างแสนสาหัสเสมอ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจกดปุ่มสปินครั้งต่อไป หรือเชื่อในคำชวนเชื่อของใครบางคนในโลกออนไลน์ ขอให้ระลึกไว้เสมอว่า เบื้องหลังหน้าจอที่แวววาวนั้น อาจจะมีใครบางคนกำลังรอที่จะขโมยชีวิตของคุณไปทั้งชีวิต ขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องราวในซีรีส์นี้จนจบครับ หวังว่าบทเรียนจากความผิดพลาดของเก่ง จะช่วยเป็นเกราะคุ้มกันให้ทุกท่าน ไม่หลงเข้าไปในวังวนที่มืดมิดนี้อีก และอย่าลืมนะครับว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตา การมีสติคือสิ่งเดียวที่จะพาเราข้ามผ่านม่านที่พร่ามัวนี้ไปได้ เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน พบกับเรื่องราวเจาะลึกความลับของสังคมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หลังม่านสีเทา